คลิปนี้ผมจะมาบอกเทคนิคการเล่นท่า snap back side 360แบบหมุนครบรอบในจังหวะเดียวให้เพื่อนๆได้รู้กันพลาดไม่ได้นะครับเพราะว่าการ snap 360แบบเนี้ยมันเท่กว่าการ snap 360แบบธรรมดาเยอะเลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับผมอ้นแชมเปี้ยนชิพอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็สำหรับในคลิปแชร์เทคนิคการเล่นท่า snap back side 360ในคลิปนี้นะฮะเราก็มีผู้สนับสนุนคลิปนะครับก็ต้องขอบคุณลูกอมจิ้งจกกระเด้าจิ้งหรีดอมแล้วเสียงจะแหลมปี๊ดเหมือนจิ้งหรีดกระเด้าจิ้งจกด้วยนะฮะโอเคครับผมทีนี้เรามาเข้าถึงเนื้อหากันดีกว่าครับก็เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นใครทำคลิปแชร์เทคนิคการเล่นท่า snap back side 360แบบหมุนรอบเดียวจบเลยนะฮะคือส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะก็จะเป็นการสอน snap 360แบบไปทีละ180นะครับคือ snap ไปก่อน180และ kick turn ไปอีก180ให้ครบ360นะฮะแต่จะไม่ใช่การ snap แบบหมุนบิดรอบเดียวจบแบบนี้นะฮะหรือที่ผมเห็นว่ามีคนทำบ้างนะผมก็คิดว่าเนื้อหามันยังไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะฮะคือถ้าเกิดคนที่เล่นได้แล้วฟังเนี่ยอาจจะเข้าใจแต่ถ้าคนที่เล่นไม่ได้เนี่ยบางทีมันจะยังไม่เข้าใจนะครับผมก็เลยคิดว่าผมมาทำใหม่ดีกว่านะครับเผื่อที่เวลาต่อไปมีคนสนใจจะเล่นท่านี้จะได้มาดูคลิปนี้ได้นะฮะและเพื่อความปลอดภัยในการฝึกซ้อมนะครับผู้ที่จะฝึกท่านี้ตามนะผมขอแนะนำว่าเพื่อนๆควรจะเป็นคนที่เล่นท่า snap back side 180ให้คล่องๆก่อนนะครับหรือถ้าเกิดว่าสามารถเล่นท่า snap 360แบบไปทีละครึ่งรอบได้คล่องแล้วเนี่ยก็จะยิ่งดีเลยนะครับก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่สามารถเล่นท่า snap 180ได้นะครับก็สามารถกลับไปดูคลิปแชร์เทคนิคการเล่นท่า snap back side 90และ180ที่ผมเคยทำไปแล้วได้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ในนี้เลยนะฮะแต่ว่าผมจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าเทคนิคการเล่นท่า snap 360แบบหมุนรอบเดียวจบเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับการเล่นท่า snap 360แบบไปทีละครึ่งรอบนะฮะคือการเล่นท่า snap 360แบบไปทีละครึ่งรอบเนี่ยคนที่เล่นท่า snap 180ได้คล่องๆแล้วเนี่ยมันจะสามารถเล่นได้เองนะครับเพราะว่ามันก็คือการ snap 180แล้วก็คลิกเทิร์นอีกครึ่งรอบอย่างรวดเร็วนั่นเองฮะแต่ว่าการ snap 360แบบหมุนรอบเดียวจบเนี่ยมันจะแตกต่างออกไปครับโอเคครับผมทีนี้เรามาเข้าสู่ช่วงวิธีการเล่นท่า snap back side 360กันดีกว่าครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆไหลมาบนแผ่นนะครับในความเร็วที่เรารู้สึกว่าไม่เร็วเกินไปหรือไม่ช้าเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไหลมาช้าเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรา snap ได้ยากกว่านะฮะแต่ถ้าเกิดเราไหลมาด้วยความเร็วที่เร็วมากเกินไปเนี่ยบางทีเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการสะบัดและปลิ้นได้นะฮะสำหรับการวางเท้านะครับก็ให้ขาหน้าอยู่หลังน็อตนะฮะส่วนขาหลังเราจะเหยียบอยู่ที่ปลายแผ่นนะครับแล้วเวลาเราจะทำการ snap นะครับก็ให้เราเอี้ยวไหล่ไปทางด้านฟอนต์ซ้ายก่อนฮะหลังจากนั้นเราจึงเหวี่ยงไหล่กลับมาที่ด้านแบ็กไซด์เพื่อทำการ snap แบบเดียวกับที่เราเล่นท่า snap แบ็กไซด์180นั่นแหละครับแต่ปัญหาของผู้ฝึกท่า snap 360เนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่นะฮะคือถ้าเกิดเราต้องการจะบิดให้แบบจบในรอบเดียวนะแรกๆเนี่ยเวลาเราเหวี่ยงเนี่ยมันยังไม่ทันครบรอบเลยนะครับแรงเหวี่ยงมันก็จะหมดนะมันก็จะแบบไปได้แค่แบบครึ่งรอบหรือแบบไม่ครบรอบแต่ถ้าเกิดเราเหวี่ยงไหลแรงเกินไปนะครับก็ยังจะมีปัญหาอีกนะฮะก็คือว่าแผ่นจะเกิดการสะบัดหรือว่าแฉลบซึ่งมันจะดีดตัวเราออกจากแผ่นก่อนที่จะเกิดการ snap อีกนะฮะดังนั้นเคล็ดลับที่จะทำให้เราสามารถ snap 360ได้นะครับก็คือการเหวี่ยงไหลไปแบบ snap back side 180นั่นแหละแต่จะให้เราเพิ่มแรงการเหวี่ยงไหลขึ้นนิดนึงนะฮะคือให้เรากะกำลังเหวี่ยงไหลให้แผ่นเนี่ยบิดหมุนไปทาง back side ได้ประมาณ276องศานะฮะหรือว่าขาดอีกแค่1/4จะครบรอบนั่นเองฮะก็คือแรงที่เราใช้ในการบิดนะซึ่งถ้าเกิดว่าเราออกแรงบิดมาได้ขนาดนี้นะแผ่นเนี่ยมันจะหมุนมาได้แบบขาดอีกแค่1/4จะครบรอบนะครับโดยเคล็ดลับอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะทำให้แผ่นเนี่ยหมุนเป็นครบรอบก็คือการให้เราออกแรงเหยียบด้านหลังแผ่นเล็กน้อยครับให้ล้อหน้ากระดกขึ้นมาเหมือนกับตอนที่เราคลิกเทิร์นนั่นแหละครับแต่การเหยียบข้างหลังแผ่นเนี่ยต้องเกิดขึ้นทั้งที่แผ่นยังไม่หยุดหมุนนะฮะเพราะถ้าเกิดว่าเราไปเหยียบตอนแผ่นหยุดหมุนแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้การหมุน360องศาของเรามีช่วงหยุดพักแป๊บหนึ่งอยู่ดีนะฮะซึ่งแน่นอนครับว่าคนฝึกใหม่ๆเนี่ยจะยังไม่สามารถทำได้หรอกนะครับดังนั้นเคล็ดลับที่จะทำให้เราสามารถเหยียบแผ่นและยกล้อหน้าหมุนกลับมาให้ครบ360องศาได้ก็คือการทรงตัวในระหว่างที่เรา snap นั่นเองนะฮะในจังหวะนี้เพื่อให้ทุกคนเข้าใจนะครับผมขอเปรียบเทียบการทรงตัวระหว่างท่านี้กับ snap back side 180แล้วกันนะครับคือการทรงตัวเวลาที่เราจะ snap back side 360ให้เราเอียงตัวมาทางด้านหลังหรือว่าถ่ายน้ำหนักตัวมาด้านหลังหรือว่าถ่ายน้ำหนักตัวมาที่ขาหลังเยอะกว่าการ snap 180นิดนึงนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายืนแบบ snap 180เลยเนี่ย
เวลาที่เรา snap ไปได้180องศาแล้วนะฮะน้ำหนักมันจะลงขาหน้าแล้วมันจะทำให้เราต้องมีช่วงพักก่อนที่เราจะสามารถเหยียบด้านหลังแล้วบิดแผ่นไปอีก180องศาได้นะฮะแต่ถ้าเราทรงตัวมาที่ด้านหลังเยอะกว่าการ snap 180นิดนึงนะฮะมันจะทำให้เราสามารถเหยียบด้านท้ายแผ่นและยกล้อหน้าขึ้นมาแล้วบิดตัวกลับให้ครบ360องศาได้ทันทีทั้งที่แผ่นยังหมุนอยู่นั่นแหละครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสามารถหาน้ำหนักการเหวี่ยงไหล่ตามที่ผมบอกเจอแล้วเนี่ยกับหาจุดยืนและสามารถทรงตัวในจุดที่จะทำให้เราสามารถเหยียบด้านหลังของแผ่นและบิดกลับมาทั้งที่แผ่นยังไม่หยุดหมุนได้เนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถเล่นท่านี้ได้อย่างสมบูรณ์ครับสำหรับข้อควรระวังของการเล่นท่านี้เนี่ยคือในช่วงแรกที่เรายังหาน้ำหนักการเหวี่ยงไหล่ไม่เจอเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเหวี่ยงไหล่แรงเกินไปนะครับบางทีมันอาจจะทำให้แผ่นเนี่ยฉลับและเราจะเสียการทรงตัวในขณะที่กำลังหมุนตัวอยู่ได้นะฮะซึ่งก็อาจจะทำให้ล้มแรงได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยต้องระวังด้วยนะครับในจังหวะที่เรากำลังจะเหวี่ยงไหล่เนี่ยให้พยายามหาน้ำหนักที่ผมบอกให้เจอนะครับและถ้าเกิดว่าเจอน้ำหนักการเหวี่ยงไหล่และการทรงตัวที่ผมบอกว่าเนี่ยสมมติว่าฟุกเล่นได้ทีนึงแล้วเนี่ยให้พยายามจำการทรงตัวและการเหวี่ยงไหล่นั้นไว้นะครับและซ้อมบ่อยๆครับไม่นานครับเพื่อนๆก็จะสามารถจำและเล่นท่านี้ได้อย่างสมบูรณ์แน่นอนฮะและทั้งหมดนั้นก็คือวิธีการเล่นท่า snap back side 360แบบหมุนม้วนเดียวจบนะครับและเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับนั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปครับสำหรับช่วงคำคมท้ายคลิปของตอนนี้ก็จะมีอยู่ว่าวันที่ดีที่สุดของการออกกำลังกายคือวันหลังก็ถ้าวันนี้ขี้เกียจก็กินไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยออกวันหลังนะแต่อย่าอู้มากนะครับและอย่าลืมกลับมาพบกันใหม่อีกทีนึงในคลิปหน้าด้วยนะฮะ